ดีค่ะสวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์มาฝากนะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมวิทยาศาสตร์เรือล่มนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะกะละมังนะคะแล้วก็น้ำนะคะแล้วก็ดินน้ำมันนะคะค่ะแล้วก็กระดาษพับเรือนะคะกระดาษแบบนี้นะคะพับให้ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับให้ได้แบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดด้านบนขึ้นแล้วก็พับนะคะกลับหลังนะคะแล้วก็พับนะคะได้แบบนี้นะคะก็เปิดนะคะแล้วก็ดึงออกนะคะจะได้เรือแบบนี้แล้วนะคะเรือนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเรือจะล่มได้อย่างไรนะคะดูการทดลองกันเลยนะคะเรือจะล่มได้อย่างไรคุณครูจะใส่เรือลงไปนะคะเรือลอยใช่ไหมคะเรือลอยน้ำใช่ไหมคะเด็กๆเห็นดินน้ำมันที่คุณครูปั้นไว้แล้วใช่ไหมคะคุณครูจะนำดินน้ำมันนะคะค่ะเหตุที่เรือล่มนะคะเพราะการจมของวัตถุคือวัตถุที่สามารถจมในของเหลวใดๆก็เพราะว่าวัตถุนั้นมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลวชนิดนั้นนะคะวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลววัตถุนั้นจะลอยนะคะวัตถุที่มีความหนาแน่นเท่ากับของเหลววัตถุนั้นจะลอยปิ่มในของเหลวนะคะวัตถุที่มีความหนาแน่นมากกว่าของเหลววัตถุนั้นจะจมลงในน้ำนะคะหรือของเหลวนะคะเช่นเรือลำนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมวิทยาศาสตร์เรือล่มเด็กๆสนุกไหมคะวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆล้างมือบ่อยๆนะคะดูแลสุขภาพ